บทที่1การสั่งอาหารการสั่งอาหารที่ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดอาจเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการสนทนาทางโทรศัพท์ แน่นอนบางครั้งความชัดเจนของการสื่อสารทำให้เกิดความแตกต่างในการรับสิ่งที่คุณต้องการใช่และฉันมักจะรู้สึกวิตกกังวลเล็กน้อยเมื่อฉันพูดโทรศัพท์พยายามทำให้แน่ใจว่าฉันไม่พลาดรายละเอียดใดฮะ ฉันเข้าใจการพูดอย่างชัดเจนและฟังอย่างระมัดระวังเป็นสิ่งสำคัญเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดแน่นอน นอกจากนี้ฉันชอบที่จะมีคำสั่งซื้อของฉันพร้อมในใจเพื่อให้ฉันสามารถถ่ายทอดได้อย่างรวดเร็ว นั่นเป็นวิธีการที่ชาญฉลาดช่วยลดความสับสนและเร่งกระบวนการฉันยังชื่นชมเมื่อพนักงานเป็นมิตรและอดทนระหว่างการโทรมันทำให้ประสบการณ์น่าพึงพอใจยิ่งขึ้น ใช่ทัศนคติเชิงบวกสามารถปรับปรุงการบริการลูกค้าได้จริงๆแม้กระทั่งทางโทรศัพท์มาฝึกฝนการสั่งซื้อกันเลยมันอาจสนุกและมีประโยชน์ บทที่2การทำความสะอาดครอบครัว หลังจากที่คุณทำความสะอาดเธอขอให้พ่อพี่ชายน้องสาวและฉันช่วยเธอในการทำความสะอาด ฟังดูเหมือนความพยายามของทีมเป็นเรื่องดีที่ได้ครอบครัวมีส่วนร่วมในงานบ้านใช่มันทำให้การทำงานรู้สึกเบาและสนุกมากขึ้นเมื่อทุกคนเข้าด้วยกัน แน่นอนนอกจากนี้ยังเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการเชื่อมโยงและแบ่งปันเรื่องราวขณะทำงานฉันเห็นด้วย บางครั้งเราเปลี่ยนการทำความสะอาดให้กลายเป็นเกมเพื่อให้สนุกยิ่งขึ้น นั่นเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมมันสามารถเปลี่ยนงานธรรมดาให้กลายเป็นสิ่งที่น่าจดจแน่นอน และมันสอนเราถึงความสำคัญของการทำงานเป็นทีมและความรับผิดชอบ ำมาวางแผนวันทำความสะอาดครอบครัวกันเร็วๆนี้มันอาจเป็นการชุมนุมที่สนุกสนานฉันจะชอบสิ่งนั้น นี่คือการทำให้งานบ้านน่าตื่นเต้นยิ่งขึ้นเล็กน้อย บทที่3การกอดแมวแมวของฉันเข้ามาในห้องและนั่งบนตักของฉันเธอค่อนข้างพอใจและสั่นเบาฮะ ฟังดูหวานมากแมวมีวิธีทำให้เรารู้สึกรักและสงบ แน่นอน มันน่าทึ่งว่าการปรากฏตัวของเธอสามารถทำให้วันของฉันสดใสขึ้นในทันทีได้อใช่ย่างไร สัตว์มีผลที่ปลอบอุ่นเช่นนี้ พวกเขารู้ว่าเมื่อใดที่เราต้องการพวกมันมากที่สุด ฉันสนุกกับช่วงเวลาที่เงียบสงบเหล่านั้น เมื่อเธอกอดกับฉันมันรู้สึกพิเศษ แน่นอนมันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่นำความสุขมาสู่ชีวิตของเรา ฉันคิดว่าสัตว์เลี้ยงมีความสามารถพิเศษในการรับรู้อารมณ์ของเราและตอบสนองด้วยความรัก นั่นเป็นความจริงมากมาวางแผนวันเพื่อผ่อนคลายกับสัตว์เลี้ยงของเรา และเพลิดเพลินไปกับเพื่อนของพวกเขา ฉันทุกคนเพื่อสิ่งนั้น นี่คือการสร้างช่วงเวลาที่สะดวกสบายมากขึ้นกับเพื่อนขนของเรา บทที่4การระลึก พวกเขาจำแม่ของฉันและสนุกสนานกับเธอระลึกถึงยุคเก่าฮะ ฟังดูน่ารักการแบ่งปันความทรงจำกับคนที่คุณรักเป็นเรื่องที่อบอุ่นเสมอ ใช่การสนทนาเหล่านั้นสามารถนำช่วงเวลาที่ชื่นชอบและเสียงหัวเราะกลับมาได้ แน่นอนสิ่งสำคัญคือต้องชื่นชมความสัมพันธ์และเรื่องราวเหล่านั้นจากอดีต ฉันคิดว่ามันช่วยเสริมสร้างความผูกพันในครอบครัวเมื่อเราไตร่ตรองถึงประสบการณ์ที่แบ่งปัน ฉันเห็นด้วยอย่างสมบูรณ์ เรามาเป็นจุดเด่นที่จะมีการชุมนุมครอบครัวแบบนั้นมากขึ้น ความคิดที่ยอดเยี่ยม การแบ่งปันเรื่องราวและเสียงหัวเราะเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการรักษาประวัติครอบครัวของเราให้มีใช่ชีและมันวิตอยู่ สร้างความรู้สึกของความเป็นอยู่และความต่อเนื่องสำหรับทุกคน นี่คือการสนทนาที่น่าจดจำและช่วงเวลาที่น่าจดจำอีกมากมาย บทที่5ความคิดสร้างสรรค์ นั่นเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยม
ฉันสามารถใส่รูปภาพที่มีบันทึกลายมือเพื่อสัมผัสส่วนตัว แน่นอนมันเพิ่มความรอบคอบพิเศษที่ผู้คนชื่นชมอย่างแท้จริง ใช้การรวมภาพกับข้อความส่วนตัวสามารถทำให้น่าจดจำได้มากขึ้น ฉันรักสิ่งนั้นมันแสดงให้เห็นว่าคุณใช้ความพยายามมากแค่ไหนในโครงการของคุณ แน่นอน นอกจากนี้ยังเป็นวิธีที่สนุกในการแสดงความคิดสร้างสรรค์และแบ่งปันเรื่องราว ฉันคิดว่ามันจะสะท้อนกับผู้อื่นได้ดี และสร้างการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ลองระดมความคิดเพิ่มเติมเพื่อทำให้โครงการนี้มีเอกลักษณ์และน่าดึงดูด ฉันตื่นเต้นที่ได้เห็นว่าเราจะปรับปรุงมันให้มากขึ้นได้อย่างไร เราร่วมกันเราสามารถสร้างสิ่งที่พิเศษอย่างแท้จริงที่สะท้อนความคิดของเรา บทที่ 6ช้อปปิ้งของชเฮ้ คุณทำรายการของชำหรือไม่ ฉันกำลังมุ่งหน้าไปที่ร้านในไม่ำ ช้า ใช่ฉันเขียนทุกสิ่งที่เราต้องการสำหรับสัปดาห์นี้ดังนั้น เราจึงไม่ลืมอะไรเลย นั่นยอดเยี่ยมมาก มันช่วยในการจัดระเบียบเสมอเมื่อช้อปปิ้ง แน่นอนช่วยประหยัดเวลา และช่วยให้มั่นใจได้ว่า เราจะได้รับสิ่งจำเป็นทั้งหมด ฉันพบว่ามันง่ายกว่าที่จะยึดติดกับรายการ และหลีกเลี่ยงการซื้อแบบแรงกระตุ้นด้วยวิธีแน่ นั้น นอนนอกจากนี้ยังช่วยให้เราอยู่ในงบประมาณ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ อย่าลืมตรวจสอบยอดขาย หรือส่วนลดใดๆ ในขณะที่เรากำลังอยู่ที่นั่น ความคิดที่ดี มันเป็นเรื่องดีเสมอที่จะประหยัดเงินเล็กน้อยในร้านขายของชฉันรอคอยที่จะไปช้อปปิ้งของเรามันสนุกมากขึ้นด้วยกันเสมอ ำ บทที่ 7ประตูออกเดินทาง มาตรวจสอบประตูออกเดินทางสำหรับเที่ยวบินใหม่ของเรากันเถอะ โอเค สิ่งสำคัญคือต้องอยู่ที่นั่นตรงเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด ใช่ฉันเกลียดที่จะพลาดเที่ยวบินของเรา เพราะเราไม่ได้วางแผนล่วงหน้า แน่นอนการจับตาดูตารางเวลาจะช่วยหลีกเลี่ยงความเครียดในนาทีสุดท้าย ฉันเห็นด้วย เรามาตรวจสอบให้แน่ใจว่าเรามีบัตรขึ้นเครื่องของเราพร้อมด้วย แน่นอนฉันจะตรวจสอบทุกอย่างอีกครั้ง ก่อนที่เราจะมุ่งหน้าไปที่ประตู การเตรียมตัวดีกว่าเสมอในกรณีที่มีความล่าช้า ใช่และการรับข้อมูลเกี่ยวกับสถานะเที่ยวบินจะช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น เรารีบไปหาประตูของเราฉันตื่นเต้นกับการเดินทางของเรา บทที่ 8คำแนะนำแสนอร่อย อาหารที่นี่อร่อย และราคาไม่แพงคำแนะนำอื่นๆในฮานอย ใช่คุณต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้เยี่ยมชมย่านเก่ามันเต็มไปด้วยอาหารริมถนนที่น่าตื่นตาตื่นใจ ฟังดูน่าอัศจรรย์ ฉันชอบลองอาหารท้องถิ่นที่สะท้อนถึงวัฒนธรรม แน่นอนความหลากหลายของรสชาติ และพื้นผิวนั้นเหลือเชื่ออย่างแท้จริง ฉันรอไม่ไหวที่จะดื่มด่ำกับโพและบ้านมิตรในขณะที่เรากำลังอยู่ที่นั่น ใช่และอย่าลืมลองกาแฟไข่มันเป็นอาหารท้องถิ่นที่ไม่เหมือนใคร กาแฟไข่ ฟังดูน่าสนใจ ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน มันอร่อยและครีมต้องลองเมื่อคุณมาเยือน ฉันหวังว่าจะได้สัมผัสกับอาหารรสเลิศเหล่านี้ บทที่ 9คำแนะนำการทำสวน แน่นอน เริ่มต้นจากขนาดเล็ก และเลือกพืชที่เหมาะกับสภาพอากาศของคุณ นั่นเป็นคำแนะนำที่ยอดเยี่ยม สิ่งสำคัญคือต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเมื่อปลูก ใช้การเลือกพืชพื้นเมืองมักจะนำไปสู่การเจริญเติบโตที่ดีขึ้น และบำรุงรักษาน้อยลง ฉันเห็นด้วยอย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้ยังเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการสนับสนุนระบบนิเวศในท้องถิ่น แน่นอน นอกจากนี้การเริ่มต้นด้วยพืช2-3 ต้นช่วยให้คุณเรียนรู้ และขยายได้เมื่อเวลาผ่านไป
ฉันชอบความคิดที่จะค่อยๆ สร้างสวนที่สวยงาม ลองนึกถึงดอกไม้หรือผักชนิดใดที่เราต้องการรวมด้วย ใช่การผสมผสานของสีและพื้นผิวจะทำให้ดูน่าดึงดูด ฉันตื่นเต้นที่จะเริ่มต้นการเดินทางทำส่วนนี้กับคุณ บทที่ 10 การวางแผนการเดินทาง ฉันคิดว่าเราควรวางแผนสำหรับการเดินทางของเราสิ่งสำคัญคือต้องจัดทุกอย่างล่วงหน้า ฉันจะบอกว่า1 สัปดาห์ควรเพียงพอที่จะเห็นทุกสิ่งที่เราต้องการโดยไม่รู้สึกเร่งรีบ ฟังดูสมบูรณ์แบบทำให้เรามีเวลาเพียงพอในการสำรวจและเพลิดเพลินกับจุดหมายปลายทางของเราอย่างแน่ เต็ม นอน ที่ นอกจากนี้เรายังสามารถรวมเวลาหยุดทำงานเพื่อผ่อนคลายและเติมเต็มระหว่างกิจกรรม ใช่มันเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องมีความสมดุลนั้น มิฉะนั้นเราอาจหมดแรง ฉันเห็นด้วย มาทำรายการสถานที่ทั้งหมดที่เราต้องการเยี่ยมชม และประสบการณ์ที่เราต้องการมีกันเถอะ ความคิดที่ยอดเยี่ยม ด้วยวิธีนี้เราสามารถจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเราได้ ฉันตื่นเต้นที่จะเริ่มวางแผนการสำรวจสถานที่ใหม่ด้วยกันจะเป็นความสุขมาก ฉันด้วย นี่คือเพื่อสร้างความทรงจำที่น่าจดจำในการผจญภัยที่กำลังจะมาถึงของเรา บทที่ 11 ไลฟ์สไตล์การตกปลา การตกปลาเป็นส่วนสำคัญของแหล่งอาหารมานานหลายชั่วอายุคน ใช่พวกเขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่ตั้งถิ่นฐาน และกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการแกะสลักไม้จากต้นไม้ในท้องถิ่น เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าทักษะในการตกปลาและงานไม้เป็นรูปทรงชุมชนของพวกเขาอย่างไร แน่นอนทักษะเหล่านี้ช่วยให้พวกเขาเจริญเติบโตและสร้างวิถีชีวิตที่ยั่งยืน ฉันชอบวิธีที่พวกเขาใช้ประโยชน์จากสภาพแวดล้อมของพวกเขาใช้ประโยชน์สูงสุดจากทรัพยากรที่มีให้พ แน่ วก นอน เขา ความสัมพันธ์ของพวกเขากับธรรมชาติเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการอยู่รอด และวัฒนธรรมของพวกเขา มาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีปฏิบัติเหล่านี้มีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตสมัยใหม่อย่างไร ฉันอยากจะการทำความเข้าใจประวัติศาสตร์ของพวกเขาสามารถให้บทเรียนที่มีค่าสำหรับเราในวันนี้ ใช่สิ่งสำคัญคือต้องชื่นชมประเพณีที่สร้างรูปร่างโลกของเรา บทที่ 12 ที่พักที่สมบูรณ์แบบ ฉันด้วย เรามาตรวจสอบให้แน่ใจว่า เราพบสถานที่ที่เหมาะสำหรับการ แน่ เข้าน อน พัก ที่ สำหรั พั บ ก กา ที่ ร สะด เดิ วก น ส ทา บาง ย ขอ สาง มารถ เรา เพิ่มประสบการณ์ทั้งหมดได้อย่างมีนัยสำคัญ ใช่ฉันชอบที่ไหนที่มีรีวิวที่ดี และเข้าถึงสถานที่ท่องเที่ยวในท้องถิ่นได้สะดวก นั่นเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาด นอกจากนี้การมีห้องพักที่สะดวกสบายเพื่อผ่อนคลายหลังจากสำรวจ1 วันเป็นสิ่งจำเป็น แน่นอน ฉันคิดว่าเราควรเริ่มมองหาตัวเลือกในไม่ช้าเพื่อรับข้อเสนอที่ดีที่สุด ฉันเห็นด้วยการจองที่พักล่วงหน้าเป็นความคิดที่ดีเสมอโดยเฉพาะในช่วงฤดูท่องเที่ยว ลองพิจารณาสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นอาหารเช้า และ Wi-Fi เพื่อให้การเข้าพักของเราสนุกยิ่งขึ้น จุดที่ยอดเยี่ยมการมีสิ่งพิเศษเหล่านั้นสามารถเพิ่มความสะดวกสบาย และความสะดวกสบายของเราได้อย่างแท้จริง ฉันตื่นเต้นที่ได้พบสถานที่ที่เหมาะสมกับความต้องการของเราอย่างสมบูรณ์แบบ บทที่ 13 ความปลอดภัยในห้องน้ำ ฉันกำลังคิดถึงความสำคัญของการมีบาร์ในห้องน้ำมันเป็นมาตรการด้านความปลอดภัยที่เรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพ แน่นอนพวกเขาสามารถช่วยป้องกันอุบัติเหตุได้จริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่อาจไม่มั่นคง แน่นอน ฉันคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรพิจารณา โดยไม่คำนึงถึงอายุ ฉันเห็นด้วยอย่างสิ้นเชิงมันจะดีกว่าเสมอที่จะปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ลื่นเช่นห้องน้ำ คุณเคยคิดที่จะติดตั้งแท่งจับในบ้านของคุณเองหรือไม่ ใช่ฉันคิดว่า
มันเป็นการลงทุนเล็กน้อยเพื่อความสบายใจและความปลอดภัย แน่นอน นอกจากนี้ยังมีการออกแบบที่หลากหลายตอนนี้ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถผสมผสานกับการตกแต่งนั่นเป็น ได้ จุดที่ยอดเยี่ยม พวกเขาไม่จำเป็นต้องดูเป็นอุตสาหกรรม พวกเขาสามารถมีสไตล์ได้เช่นกัน แน่นอน ทุกอย่างคือการทำให้พื้นที่ของเราใช้งานได้ดีและสวยงาม บทที่ 14 มุมห้องนั่งเล่น ฉันคิดถึงมุมที่เงียบสงบในห้องนั่งเล่นมันอาจเหมาะสำหรับมุมอ่านที่สะดวกสบาย นั่นเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยม มันเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการใช้พื้นที่นั้น และใครไม่ชอบหนังสือเล่มที่ดี แน่นอน เก้าอี้ที่สะดวกสบายและแสงที่ดีจะสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย ฉันสามารถถ่ายภาพมันได้แล้ว บางทีอาจเป็นชั้นวางหนังสือขนาดเล็ก เพื่อให้อ่านโปรดไว้ใกล้เคียง ใช่ นั่นจะทำให้มันน่าดึงดูดและใช้งานได้มากขึ้น และการเพิ่มพืชบางชนิดอาจทำให้พื้นที่มีชีวิตชีวาขึ้นเช่นกัน ฉันรักความคิดนั้น พืชสามารถทำให้พื้นที่ใดก็ได้รู้สึกสดชื่นและสดชื่นยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังให้สัมผัสธรรมชาติที่สวยงามในร่มมันสงบมาก แน่นอน มาเริ่มมองหาเก้าอี้และการตกแต่งที่สมบูรณ์แบบเพื่อทำให้วิสัยทัศน์นี้มีชีวิต บท ชี ที่ วา 15 ความท้าทายศตวรรษที่ 18 การสะท้อนถึงประวัติศาสตร์ศตวรรษที่ 18 เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากเป็นพิเศษสำหรับหลายๆ คน แน่นอนบุคคลส่วนใหญ่ทำงานเป็นเกษตรกรบนที่ดินที่เป็นเจ้าของที่ดินร่ำรวยไม่กี่คน ต้องเป็นเรื่องยากอย่างไม่น่าเชื่อที่จะหาเลี้ยงชีพภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ ใช่และความแตกต่างระหว่างคนร่ำรวย และคนยากจนนั้นรุนแรงนำไปสู่ประเด็นทางสังคมมากมาย เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าความท้าทายเหล่านี้กำหนดสังคม และส่งอิทธิพลต่อคนรุ่นอนาคตอย่างไร แน่นอนการต่อสู้เหล่านั้นมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาแนวคิดใหม่เกี่ยวกับสิทธิและเสรีภาพ และสิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่า ประวัติศาสตร์บอกถึงปัจจุบันของเรา ช่วยให้เราเข้าใจความไม่เท่าเทียมกันในปัจจุบัน ใช่การยอมรับอดีตเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างอนาคตที่ดีขึ้นสำหรับทุกคน ฉันเห็นด้วย สิ่งสำคัญคือต้องเรียนรู้จากความท้าทายเหล่านั้น และมุ่งมั่นเพื่อสังคมที่เท่าเทียมกันมากขึ้น บทที่ 16 รายละเอียดที่น่าสนใจ พวกมันน่าสนใจมากใช่ไหม พวกเขาเป็นจริงๆ มันเป็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่มักดึงดูดความสนใจของเรามากที่สุด แน่นอน รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ สามารถบอกเราได้มากมายเกี่ยวกับสถานที่หรือบุคคล ใช่ และพวกเขาสามารถทำให้ประสบการณ์ธรรมดารู้สึกไม่ธรรมดา ฉันคิดว่าการชื่นชมความแตกต่างเหล่านี้ ช่วยเสริมสร้างความเข้าใจของเราเกี่ยวกับโลกรอบตัวเรา แน่นอนมาสังเกตและเฉลิมฉลองช่วงเวลาเล็กๆ เหล่านี้ด้วยกัน ฟังดูเหมือนความคิดที่ยอดเยี่ยม ชีวิตคือรายละเอียดทั้งหมดแล้ว ใช่นี่คือการออมรับความงามในประสบการณ์ประจำวัน ฉันตื่นเต้นที่จะสำรวจโลกด้วยมุมมองนี้ บทที่ 17 งานเลี้ยงและการเฉลิมฉลอง ในระหว่างงานเลี้ยงพวกเขาเชิญเพื่อนชาวอินเดียของพวกเขา ซึ่งทำให้โอกาสนี้พิเศษยิ่งขึ้น ใช่หัวหน้าเมโซอินมา พร้อมกับชาวอินเดีย 90 คนนำมา ซึ่งการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมที่มีชีวิตชีวา นั่นน่าสนใจ มันต้องเป็นการประชุมที่น่าทึ่งที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและประเพณี แน่นอนการแบ่งปันอาหาร และการเฉลิมฉลองร่วมกันเสริมสร้างความผูกพันระหว่างชุมชน ฉันสามารถจินตนาการได้ว่างานเลี้ยงจัดแสดงอาหารแสนอร่อยที่หลากหลายซึ่งแต่ละคนมีความสำคัญของตัวเอง
ใช่และมันยอดเยี่ยมเสมอที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมที่แตกต่างกันผ่านอาหารของพวกเขา มาสำรวจเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเพณีของพวกเขา และวิธีการเฉลิมฉลองโอกาสพิเศษ ฉันจะชอบสิ่งนั้น การทำความเข้าใจแนวทางปฏิบัติทางวัฒนธรรมเหล่านี้สามารถทำให้เราชื่นชมความหลากหลายมากขึ้น นี่คือการเฉลิมฉลองชุมชนและความสุขในการแบ่งปันประสบการณ์ บทที่ 18 การเตรียมการเดินทาง ก่อนการเยี่ยมชมเราควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าเรามีทุกสิ่งที่เราต้องการ ความคิดที่ยอดเยี่ยมเป็นการดีเสมอที่จะเตรียมตัวล่วงหน้าเพื่อหลีกเลี่ยงความเครียดในนาทีสุดท้าย ใช่ฉันจะสร้างรายการตรวจสอบเพื่อให้เราไม่ลืมสิ่งสำคัญสำหรับการเดินทาง นั่นฉลาดมันช่วยในการจัดระเบียบโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเดินทาง แน่นอน ฉันจะแพ็คของว่างเพื่อการเดินทางเพื่อทำให้เรามีพลังมากขึ้น ใช่การมีของว่างในมือสามารถทำให้การเดินทางไกลสนุกขึ้นมาก เรามายืนยันการจองของเราเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างถูกต้อง แน่นอนมันจะดีกว่าเสมอที่จะตรวจสอบรายละเอียดเหล่านี้อีกครั้งก่อนที่เราจะออกเดินทาง ฉันตื่นเต้นกับการผจญภัยที่กำลังจะมาถึงของเรา และความสนุกทั้งหมดที่เราจะมี บทที่ 19 ภาษาและการสื่อสาร ภาษาพูดโดยผู้คนนับล้านทั่วโลกมันเชื่อมโยงเราทุกคน อย่างไรก็ตามมีเพียงไม่กี่คนที่ตระหนักถึงรายละเอียดปลีกย่อยที่มาพร้อมกับการเรียนรู้ภาษาใหม่ แน่นอน การทำความเข้าใจบริบททางวัฒนธรรมมีความสำคัญเช่นเดียวกับคำศัพท์และไวยากรณ์ ใช่และมันเสริมสร้างปฏิสัมพันธ์ของเรากับผู้อื่นด้วยวิธีที่มีความหมาย ฉันคิดว่าการยอมรับความแตกต่างเหล่านี้สามารถนำไปสู่การเชื่อมโยงกับผู้คนที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แน่นอนมาสำรวจวิธีพัฒนาทักษะภาษาของเราด้วยกัน ความคิดที่ยอดเยี่ยม เราสามารถฝึกการสนทนาและเรียนรู้จากประสบการณ์ของกันและกัน ใช่นี่คือการมีความชำนาญและมั่นใจในการสื่อสารของเรา ฉันตื่นเต้นกับการเดินทางแห่งภาษาและการเชื่อมโยงนี้ บทที่ 20 สวนสาธารณะที่สวยงาม แน่นอนว่ามีสวนสาธารณะที่สวยงามอยู่ใกล้เคียงพร้อมเส้นทางที่ได้รับการดูแลอย่างดีที่เราค ฟัง วร ดูน่าร สำร รัก วจ ฉันชอบเดินในธรรมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานที่ที่ได้รับการดูแลอย่างสวยงาม ใช่อากาศบริสุทธิ์และความเขียวขจีที่สดใสสามารถฟื้นฟูจิตใจและจิตวิญญาณของเราได้จริง ฉันเห็นด้วยอย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้มันเป็นโอกาสที่ดีที่จะตัดการเชื่อมต่อจากชีวิตที่ยุ่งของเราสักครู่หนึ่ง ๆ แน่นอน การเดินอย่างสงบสามารถสร้างความมหัศจรรย์เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของเรา มาวางแผนที่จะเยี่ยมชมสวนแห่งนี้ในวันหยุดสุดสัปดาห์หน้าฉันหวังว่าจะรอคอยมัน ฟังดูสมบูรณ์แบบ เราสามารถจัดปิกนิกและเพลิดเพลินกับวันล้อมรอบด้วยธรรมชาติ ฉันรักความคิดนั้น มันจะเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการใช้เวลาด้วยกันในขณะที่ชื่นชมความงามรอบตัวเรา ใช่เรามาตรวจสอบสภาพอากาศล่วงหน้า เพื่อให้แน่ใจว่าเรามีวันน่ารักสำหรับการ บ ออ ท ก ที่ เดินทาง 21 การเชื่อมต่อที่มีความหมาย มีการกล่าวถึงหัวข้อที่เกี่ยวข้องมาก ในระหว่างการประชุมคุณแลกเปลี่ยนข้อมูลติดต่อใด ๆ หลังจากนั้นหรือไม่ ใช่ฉันแน่ใจว่าได้เชื่อมต่อกับคนไม่กี่คนที่แบ่งปันความสนใจและเป้าหมายที่คล้ายกัน นั้นยอดเยี่ยมมาก เครือข่ายสามารถเปิดโอกาสในการทำงานร่วมกันมากมายในอนาคต แน่นอนการสร้างความสัมพันธ์เป็นกุญแจสำคัญในการขยายขอบเขตอาชีพของเรา ฉันเห็นด้วย สิ่งสำคัญคือต้องติดตามกับพวกเขาเพื่อรักษาการเชื่อมต่อเหล่านั้น ใช่ฉันวางแผนที่จะส่งอีเมลด่วนเพื่อขอบคุณพวกเขาสำหรับการสนทนาและดำเนินการสนทนาต่อไป ฟังดูเหมือนการเคลื่อนไหวที่ชาญฉลาด แสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพ
และความสนใจในการทำงานรวมกัน แน่นอนฉันตื่นเต้นที่ได้เห็นว่าการเชื่อมต่อไม้เหล่านี้อาจนำเราไปสู่ไหน เรามาสนับสนุนซึ่งกันและกันในการสร้างเครือข่ายกันต่อไปมันเป็นทักษะที่มีค่าสำหรับอาชีพของเรา บทที่ 22 เอาชนะความกลัว การลืมบรรทัดของฉันหรือสะดุดกับคำพูดของฉันเป็นความกลัวทั่วไป แต่ฉันพยายามจัดการกับมัน ใช่การพูดในที่สาธารณะอาจเป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับหลายๆ คน แต่มีวิธีที่จะรับมือกับความวิตกกังวลนั้น แน่นอน ฉันพบว่าการฝึกหน้ากระจกช่วยสร้างความมั่นใจของฉัน นั่นเป็นเทคนิคที่ยอดเยี่ยม การแสดงภาพการนำเสนอสามารถทำให้รู้สึกคุ้นเคยมากขึ้น ใช่และฉันก็พยายามมุ่งเน้นไปที่ข้อความมากกว่า ที่จะกังวลเกี่ยวกับความสมบูรณ์แบบ นั่นเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยม มันเปลี่ยนโฟกัสกลับไปที่สิ่งที่สำคัญนั่นคือการเชื่อมต่อกับผู้ชม แน่นอน ลองฝึกเทคนิคบางอย่างร่วมกันเพื่อช่วยให้กันและการรู้สึกพร้อมมากขึ้น ฉันจะชอบสิ่งนั้น การสนับสนุนซึ่งกันและกันสามารถสร้างความแตกต่างอย่างมาก ในการเอาชนะความกลัวเหล่านั้น นี่คือการเอาชนะความท้าทายในการพูดในที่สาธารณะของเราด้วยกัน บทที่ 23 การเป็นพลเมืองที่มีความรับผิดชอบ การรักษาเสรีภาพและสหภาพของเราขึ้น อยู่กับการเป็นพลเมืองที่มีความรับผิดชอบ แน่นอนการมีส่วนร่วมในชุมชนของเรา และการได้รับข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญสำหรับประชาธิปไตยที่ดีต่อสุขภาพ ใช่เมื่อประชาชนให้ความรับผิดชอบอย่างจริงจังมัน จะเสริมสร้างสังคมของเราโดยรวม ฉันเห็นด้วยอย่างสมบูรณ์ การมีส่วนร่วมในกิจกรรม และการอภิปรายในท้องถิ่นเป็นสิ่งสำคัญ แน่นอน การลงคะแนนเป็นอีกแง่มุมที่สำคัญของการเป็นพลเมืองที่มีความรับผิดชอบ ใช่ทุกคะแนนมีในสำคัญ และสามารถส่งผลกระทบต่ออนาคตของเราได้อย่างมีในสำคัญ มาวางแผนที่จะมีส่วนร่วมในการริเริ่มของชุมชนด้วยกัน ฉันจะชอบสิ่งนั้น มีมากมายที่เราสามารถทำได้เพื่อมีส่วนร่วมในเชิงบวกต่อสังคมของเรา นี่คือการมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในชุมชนของเรา และสร้างความแตกต่าง บทที่ 24 การพักผ่อนที่ผ่อนคลาย ชายหาดและโอกาสที่จะพักผ่อนในรีสอร์ทหรูฟังดูน่าดึงดูด แน่นอนความคิดของการพักผ่อนริมทะเลด้วยเครื่องดื่มสดชื่นนั้นน่าหลงใหลมาก ฉันเห็นด้วย เป็นวิธีที่สมบูรณ์แบบในการผ่อนคลาย และหลบหนีจากความเครียดในชีวิตประจำวัน ใช่และเราควรพิจารณาเยี่ยมชมจุดหมายปลายทางที่ให้ทั้งการผ่อนคลายและการผจญภัย นั่นเป็นจุดที่ยอดเยี่ยม การสำรวจวัฒนธรรมท้องถิ่นสามารถเพิ่มประสบการณ์การเดินทางของเราได้อย่างมีนัยสำคัญ แน่นอนเรามาแน่ใจว่าได้รวมกิจกรรมบางอย่างเช่นดำน้ำตื้นหรือเดินป่าไว้ในแผนของเรา ฉันรอไม่ไหวที่จะหาชายหาดที่สวยงาม และที่พักหรูหราสำหรับการพักผ่อนของเรา ฉันไม่ใช่การวางแผนการเดินทางครั้งนี้จะเป็นประสบการณ์ที่สนุกสนาน นี่คือวันหยุดที่ยอดเยี่ยมที่เต็มไปด้วยความผ่อนคลาย และการสำรวจ บทที่ 25 การค้นพบมหาวิทยาลัย ที่ปลายด้านหนึ่งของมหาวิทยาลัยซ่อนอยู่ท่ามกลางอาคารหลายแห่งมีบ่อ ฟังดูน่ารัก สนามอาจเป็นจุดที่เงียบสงบเพื่อผ่อนคลายและสะท้อน แน่นอน เป็นสถานที่ที่ดีสำหรับนักเรียนในการผ่อนคลายระหว่างชั้นเรียน ฉันจินตนาการว่ามันล้อมรอบด้วยต้นไม้สร้างบรรยากาศที่เงียบสงบ ใช้ความงามตามธรรมชาติช่วยเพิ่มประสบการณ์ในวิทยาเขต และช่วยเพิ่มการเรียนรู้ ฉันอยากใช้เวลานั่งริมสนามและเพลิดเพลินกับความเงียบสงบ ฟังดูเหมือนความคิดที่ยอดเยี่ยม สิ่งสำคัญคือต้องหยุดพักและชาร์จ มาวางแผนที่จะเยี่ยมชมบ่อด้วยกันเร็วๆนี้ ฉันอยากจะเห็นมันด้วยตัวเอง
ฉันรอคอยมัน นี่คือการค้นหาอัญมณีที่ซ่อนอยู่รอบๆวิทยาเขต บทที่ 26 ความสะดวกสบายที่บ้าน และสะดวกสบายมากขึ้น นั้นเป็นความจริงแต่ประสบการณ์หน้าจอขนาดใหญ่ก็คุ้มค่า แน่นอนการดูภาพยนตร์บนหน้าจอขนาดใหญ่ที่มีเสียงที่ยอดเยี่ยมนั้นเป็นเรื่องที่ดีเสมอ ใช่ประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจช่วยเพิ่มความเพลิดเพลินกับภาพยนตร์อย่างแท้จริง ฉันเห็นด้วยอย่างสมบูรณ์ มีบางอย่างพิเศษเกี่ยวกับบรรยากาศของโรงภาพยนตร์ แน่นอน แต่การติดตั้งที่บ้านที่สะดวกสบายทำให้เราสามารถเพลิดเพลินกับภาพยนตร์โปรดของเราได้ตลอดเวลา ใช่และเราสามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่สะดวกสบายด้วยของว่างและผ้าห่ม นั่นคือส่วนที่ดีที่สุด มาวางแผนคืนภาพยนตร์กันเร็วๆนี้ โดยรวมประสบการณ์ทั้งสองอย่างเข้าด้วยกัน ฉันเข้ามาเราสามารถเลือกการผสมผสานของคลาสสิกและรุ่นใหม่เพื่อเพลิดเพลินไปด้วยกัน นี่คือภาพยนตร์ที่ยอดเยี่ยม และช่วงเย็นที่อบอุ่นไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือในโรงละคร บทที่ 27 รูปลักษณ์ระดับมืออาชีพ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แล้วการปรากฏตัวของคุณสำหรับการประชุมล่ะ ฉันวางแผนที่จะแต่งตัวอย่างมืออาชีพและแต่งงานตัวเองเพื่อสร้างความประทับใจในเชิงบวก นั่นเป็นสิ่งสำคัญ การดูขัดเงาสามารถเพิ่มความมั่นใจของคุณได้อย่างมีนัยสำคัญ แน่นอนฉันต้องการถ่ายทอดความเป็นมืออาชีพและความพร้อม ใช่และยังแสดงให้เห็นถึงความเคารพต่อผู้คนที่คุณจะพบด้วย ฉันเห็นด้วยอย่างสมบูรณ์ความประทับใจครั้งแรกสามารถกำหนดโทนเสียงสำหรับการประชุมทั้งหมดได้ เรามาตรวจสอบให้แน่ใจว่าเราทั้งคู่ดูดีที่สุด เพื่อเป็นตัวแทนขอ ฉั ง น ตัว ตื่น เอง เต้น ได้ การ ดี แต่งตัวสามารถทำให้เรารู้สึกมีอำนาจและพร้อมที่จะเป็นประกายมากขึ้น นี่คือเพื่อสร้างความประทับใจที่ยอดเยี่ยม และบรรลุเป้าหมายของเรา บทที่ 28 เทคนิคการผ่อนคลาย แน่นอน การจุดเทียนหอมลาเวนเดอร์ก่อนนอนช่วยให้ฉันผ่อนคลาย ฟังดูน่ารื่นรมย์ลาเวนเดอร์เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องคุณสมบัติสงบ ใช้กลิ่นที่ผ่อนคลายสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายซึ่งเตรียมฉันให้พร้อมสำหรับการนอนหลับ ฉันเห็นด้วยอย่างสมบูรณ์อโรมาเทราพีอาจเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมสำหรับการผ่อนคลาย แน่นอน ฉันคิดว่าการสร้างกิจวัตรก่อนนอนที่เงียบสงบเป็นสิ่งสำคัญ ใช่และมันช่วยส่งสัญญาณให้กับร่างกายของเราว่าถึงเวลาที่จะหลุดลง มาสำรวจเทคนิคการผ่อนคลายเพิ่มเติมเพื่อรวมเข้ากับกิจวัตรของเรา ฉันจะชอบสิ่งนั้น การหาวิธีลดความเครียดเป็นสิ่งสำคัญต่อความเป็นอยู่ที่ดีของเรา นี่คือการสร้างสภาพแวดล้อมที่สงบเพื่อการนอนหลับและผ่อนคลายที่ดีขึ้น บทที่ 29 การผจญภัยที่สงบ การรักษาความสงบตลอดการเดินทางเป็นสิ่งสำคัญมันช่วยในการเพลิดเพลินกับการผจญภัย แน่นอนจำไว้ว่ามันเป็นการผจญภัยด้วยเหตุผลที่เต็มไปด้วยช่วงเวลาที่ไม่คาดคิด ใช้การยอมรับความไม่แน่นอนอาจนำไปสู่ความทรงจำที่ดีที่สุด ฉันเห็นด้วยอย่างสมบูรณ์การพักผ่อนทำให้เราเปิดรับประสบการณ์ใหม่ฮ่าฮะ เรามามุ่งเน้นไปที่การเพลิดเพลินไปกับแต่ละขั้นตอนของการเดินทางของเรา ไม่ว่าจะเกิดอะไร นั่ ขึ้ น น เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยม มันเป็นเรื่องของการเดินทางไม่ใช่แค่จุดหมายปลายทาง แน่นอน นี่คือการใช้ประโยชน์สูงสุดจากทุกช่วงเวลาที่เราเผชิญ ใช่เรามาสร้างความทรงจำที่ยั่งยืน และเพลิดเพลินกับการผจญภัยของเราด้วยกัน ฉันตื่นเต้น นี่คือการเดินทางที่กำลังจะมาถึงของเรา บทที่ 30 ชาวออสเตรเลียคนแรก คุณเคยคิดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อันยาวนานของคนแรกที่อาศัยอยู่ในออสเตรเลียหรือไม่ ใช่มันน่าสนใจที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับชนพื้นเมืองและชาวเกาะช่องแคบตอร์เรส
และการเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับแผ่นดินนี้ แน่นอนว่าวัฒนธรรมและประเพณีของพวกเขามีความหลากหลายอย่างไม่น่าเชื่อและมีอยู่มานานหลายพันปี มันน่าทึ่งว่าพวกเขารักษามรดกของตนในขณะที่ปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงสมัยใหม่ในสังคมได้อย่างไร อันที่จริงความรู้ของพวกเขาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและการปฏิบัติที่ยั่งยืนเป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ ใช่และการตระหนักถึงการมีส่วนร่วมของพวกเขาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการส่งเสริมความเข้าใจและความเคารพในชุมชนของเรา มันเน้นย้ำถึงความสำคัญของการรักษาอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมและการส่งเสริมความเป็นส่วนตัว แน่นอนว่าเรื่องราวเหล่านี้มีความสำคัญต่ออัตลักษณ์ของออสเตรเลียและควรได้รับการเฉลิมฉลองและแบ่งปันอย่างกว้างขวาง ท้ายที่สุดการทำความเข้าใจในอดีตช่วยให้เราสร้างอนาคตที่ครอบคลุมมากขึ้นสำหรับทุกคน บทที่ 31 การปฏิวัติอุตสาหกรรมในประเทศกำลังพัฒนา คุณรู้ไหมว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมมีศักยภาพที่จะเกิดขึ้นในประเทศโลกที่ 3 เช่นกัน นั่นเป็นความคิดที่น่าสนใจ มันสามารถปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่ของคนจำนวนมากได้อย่างมีนัยสำคัญ แน่นอนว่าด้วยทรัพยากรและการลงทุนที่เหมาะสมเราสามารถส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างงานได้ ใช่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับเศรษฐกิจที่กำลังพัฒนาจะต้องยอมรับเทคโนโลยีและการศึกษาเพื่อผลักดันความก้าวหน้า นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มพลังให้กับชุมชนในการทำลายวงจรแห่งความยากจนและสร้างอนาคตที่ยั่งยืน แน่นอนและการส่งเสริมผู้ประกอบการสามารถนำไปสู่โซลูชันในท้องถิ่นที่ตอบสนองความท้าทายที่เฉพาะเจาะจง ทุกอย่างคือการสร้างโอกาสในการเติบโตและการพัฒนาที่ยกระดับชุมชนทั้งชุมชน ท้ายที่สุดหลักการของการปฏิวัติอุตสาหกรรมสามารถทำหน้าที่เป็นลายพิมพ์เขียวสำหรับการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกทั่วโลก ใช่และเราควรสนับสนุนความคิดริเริ่มที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ความรู้และเพิ่มพลังให้กับคนรุ่นต่อไป บทที่ 32 แผนตอนเย็น ฉันคิดว่าเราสามารถพบกันได้ประมาณ6 โมงเย็นมันใช้ได้กับคุณหรือไม่ ฟังดูสมบูรณ์แบบสำหรับฉัน ฉันรักการออกเดินทางตอนเย็นเรากำลังจะไปร้านไหนบ้าง ฉันกำลังพิจารณาร้านขายของชำใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวในเมืองคุณเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ ใช่ฉันเคยเห็นโฆษณาบางอย่างสำหรับมัน และฉันเคยได้ยินว่าพวกเขามีผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกให้เลือกมากมาย แน่นอน ฉันคิดว่ามันจะเป็นสถานที่ที่ดีในการสำรวจด้วยกันในขณะที่หยิบวัตถุดิบสด ฉันรอไม่ได้ มันสนุกเสมอที่จะค้นพบสถานที่ใหม่ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพูดถึงการช้อปปิ้งอาหาร ๆ นอกจากนี้เรายังสามารถรับประทานอาหารเย็นได้หลังจากที่เราช้อปปิ้งมีร้านอาหารชั้นฟัง เยี่ยม ดู ห เห ลา มื ย อนแผ แห่ น ง ที่ยอดเยี่ยม ในบ ฉัน ริ ร เว อ ณ ค ใก อ ล้ ย เคี ที่ ย จะ ง ลอง เช่น สถาน กัน ที่ใหม่ของอิตาลีนั้น โอ้ฉันเคยได้ยินเรื่องที่น่าอัศจรรย์เกี่ยวกับพาสต้าของพวกเขา ฉันหวังว่าพวกเขาจะมีที่นั่งกลางแจ้งเพื่อบรรยากาศ บท ตอน ที่ เย็นที่ดี 33 การใช้ชีวิตอย่างยั่งยืน ฉันคิดว่าข้อดีอย่างหนึ่งของวิธีการนี้คือมีราคาแพงน้อยกว่า และใช้ที่ดินน้อยกว่า เมื่อเทียบกับวิธีการแบบดั้งเดิม นั่นเป็นความจริง และดึงดูดผู้ที่ไม่ต้องการลงทุนเงินจำนวนมาก ในการบำรุงรักษาอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ แน่นอนว่าหลายคนกำลังมองหาตัวเลือกที่อยู่อาศัยราคาไม่แพง ซึ่งยังคงให้ความสบายและมีสไตล์ และเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าการดำเนินชีวิตที่ยั่งยืนกำลังได้รับความนิยมมากขึ้นในพื้นที่ในเมือง ใช่ด้วยการเพิ่มขึ้นของบ้านเล็กๆ และการออกแบบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหลายคนยอมรับไลฟ์สไตล์ที่เรียบง่ายขึ้น มันกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ในวิธีที่เราใช้พื้นที่และทรัพยากรใช่ไหม แน่นอน ผู้คนกำลังหาวิธีเป็นนวัตกรรมเพื่อเพิ่มพื้นที่อยู่อาศัยให้สูงสุดในขณะ
ที่ลดรอยเท้าของพวกเขา ในท้ายที่สุดการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์ต่อบุคคลเท่านั้น แต่ยังช่วยในเชิงบวกต่อสิ่งแวดล้อม ใช่เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นที่จะคิดว่า แนวโน้มเหล่านี้จะรูปร่างชุมชนของเราในอนาคตอย่างไร บทที่ 34 เครือข่ายและการประชุม สวัสดีค่ะ คุณอยู่ที่นี่เพื่อการประชุมเช่นกัน ใช่ฉันตื่นเต้นมากที่ได้เรียนรู้จากวิทยากร และสร้างเครือข่ายกับเพื่อนผู้เข้าร่วม นั่นยอดเยี่ยม มีประโยชน์มากมายจากการเชื่อมต่อกับผู้อื่น ที่มีความสนใจคล้ายคลึงกัน แน่นอนฉันเชื่อว่าโอกาสเหล่านี้สามารถนำไปสู่ความร่วมมือ และแนวคิดใหม่ที่เราอาจไม่ได้คิดเพียงคนเดียว แน่นอนและใครจะรู้ว่าพันธมิตรประเภทใดที่สามารถเกิดขึ้นจากการสนทนาที่เรียบง่ายหา ถูกต้องมันน่าทึ่งว่าการเชื่อมต่อเดียว สามารถเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้มากมาย ในชีวิตอาชีพของเราได้อย่างไร นอกจากนี้ความหลากหลายของมุมมองที่เราพบสามารถเสริมสร้างความเข้าใจของเราในสาขานี้ได้อย่างแท้จริง ใช่และฉันคิดว่ามันยังช่วยให้เราเติบโตได้ด้วยการท้าทายมุมมองที่มีอยู่ของเรา และสร้างแรงบันดาลใจให้เราคิดแตกต่างกัน ในท้ายที่สุดประสบการณ์เหล่านี้มีค่าอย่างล้ำค่า และสามารถกำหนดอาชีพของเราในรูปแบบที่ไม่คาดคิด